มาลูกหัวมะลิได้ไหมเอาลูกหัวมะลิได้ไหมโอ้ยอิจฉามะลิไม่ให้มะลิใกล้เลยลูกไม่ให้มะลิใกล้หมาม้าหรอหรือไม่ให้มะลิใกล้หมาม้านะคะคุณนะสวยมากมาม้าลูกหัวพี่มะลิได้ไหมลูกหัวพี่มะลิได้ไหมไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉาพี่มะลิไม่ต้องอิจฉาพี่มะลิลูก